สำหรับใครที่กำลังเจอปัญหาผมแห้งเสียแตกไปขาดการบำรุงนี่เลยแชมพูท็อปพิคาน่าแชมพูน้ำมันมะพร้าวสารสกัดจากธรรมชาติเข้มข้นเติมความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมและป้องกันผมแตกปลายมีส่วนผสมของมะขามและโสมเกาหลีด้วยนะคะส่วนผสมจากธรรมชาติไม่มีพาราเบนไม่มีสีนและไม่มีแอลกอฮอล์ที่สำคัญไม่มีน้ำหอมด้วยนะคะคนแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอนเพียงแค่สระด้วยแชมพูและตามด้วยครีมนวดเท่านี้ก็ลดปัญหาผมแห้งเสียแตกไปได้แล้วค่ะนี้มีทุกช่องทางออนไลน์ใครสะดวกทางไหนไปจัดทางนั้นได้เลยค่ะ